สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูซอสกะเพราสำหรับทำธุรกิจอาหารนะครับสามารถจะช่วยท่านผู้ประกอบการแล้วก็คนทำร้านอาหารทั่วไปนะครับหรือว่าขายอาหาร Delivery นะครับก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับเราได้นะครับก็แนะนำวัตถุดิบเบื้องต้นนะครับจะมีน้ำมันพืชนะครับมีกระเทียมนะครับมีพริกขี้หนูแดงจินดานะครับมีพริกขี้หนูแห้งนะครับมีพริกไทยนะครับพริกไทยขาวป่นมีใบกะเพรานะครับทอดกรอบตัวนี้ไว้สำหรับใส่หลังสุดนะครับส่วนผสมซอสก็จะมีน้ำมันหอยนะครับมีตัวซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ตัวซอสปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับตัวส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับแล้วก็ขึ้นในส่วนของวิดีโอไว้ให้นะครับมาเริ่มต้นขั้นตอนการทำกันนะครับเริ่มต้นก็ใส่น้ำมันนะครับหลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมนะครับตามลงไปกระเทียมสามารถใช้ได้ทั้งกระเทียมแบบไม่มีกลีบแล้วก็กระเทียมกลีบเล็กสับนะครับก็ถ้าเป็นกระเทียมกลีบเล็กก็จะหอมนะครับแต่ก็ถ้าจะเป็นกระเทียมแบบกระเทียมกลีบใหญ่แบบไม่มีเปลือกก็จะสะดวกแล้วก็ลูกค้าก็ทานง่ายนะครับก็อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับความต้องการใช้ได้หมดนะครับใส่พริกขี้หนูจินดานะครับใส่พริกขี้หนูแห้งนะครับตามลงไปหลังจากนั้นก็ผัดนะครับผัดให้หอมนะครับแล้วก็ขึ้นสีนิดหน่อยเมื่อหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นสีได้เรียบร้อยตามความต้องการแล้วนะครับเราก็ปิดไฟก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมนะครับส่วนผสมต่างๆตามลงไปนะครับมีน้ำมันหอยนะครับมีซีอิ๊วขาวนะครับมีซอสปรุงรสนะครับน้ำปลานะครับน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับทิ้งท้ายหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟอีกครั้งนะครับมีน้ำเปล่านะครับท้ายสุดหลังจากนั้นเราก็ผสมนะครับผสมให้เครื่องปรุงเข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เคี่ยวนะครับตั้งไฟเคี่ยวให้เดือดเคี่ยวไปสักพักนะครับให้เดือดหวดสักนิดหนึ่งนะครับตัวสูตรซอสเนี่ยเป็นสำหรับ1สูตรนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการปริมาณที่มากขึ้นหรือว่าทำเก็บไว้ใช้จำนวนเยอะกว่าเราก็คูณจำนวนสูตรเข้าไปนะครับเช่นอยากเพิ่มสัก10เท่าแล้วก็คูณ10เข้าไปนะครับในสูตรก็จะได้ปริมาณที่พอสมควรนะครับค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับสูตรตามยอดขายว่าวันหนึ่งเราขายได้กี่จาน10จาน20จาน30จานหลังจากนั้นเราก็ค่อยปรับสูตรนะครับเรารู้แล้ววันนี้ขายได้50จานต้องทำ5สูตรถึงจะพอเราก็เตรียมของไว้นะครับทำซอสไว้ให้เพียงพอนะครับก็จะทำให้เราง่ายสะดวกในการขาย Delivery ด้วยนะครับบางครั้งการขาย Delivery เนี่ยต้องแข่งกับความเร็วแข่งกับไรเดอร์ที่ต้องมารับของแล้วก็อาหารเราด้วยนะครับที่ต้องออกไวๆนะครับเราก็มีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ลักษณะสีสันก็หวดเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับท้ายสุดแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราทอดกรอบนะครับเพิ่มกลิ่นแล้วก็ความน่าทานแล้วก็ให้ตัวกะเพราเนี่ยมีกลิ่นคลุกเคล้าอยู่ในซอสไปเลยนะครับทำให้หอมการทอดใบกะเพราก็พยายามทอดให้เขียวนะครับแล้วก็ตอนทอดก็ช่วงสีอ่อนๆในกระทะเนี่ยเราก็นำขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้สีเข้มในกระทะนะครับมันจะมาเข้มข้างนอกอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยให้เดือดอีกสักทีหนึ่งนะครับนิดหนึ่งเรียบร้อยครับก็เป็นอันใช้ได้ครับสำหรับตัวซอสกะเพรานะครับก็จะได้สีสันประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเช่น1ตักหรือ1สูตรเนี่ยควรใช้กี่กรัมนะครับเราก็อาจจะไปหาช้อนนะครับหรือว่ากระบวยเล็กๆมาเช่นช้อนแบบช้อนกลมแบบนี้หรือว่าจะเป็นกระบวยเล็กๆนะครับให้ได้ตามปริมาณอาจจะเป็น25กรัมหรือว่า30กรัมต่อ1เสิร์ฟอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปจัดเตรียมหามาไว้ใช้นะครับในการทำ Delivery ในการทำขายต่อ1จาน1พอร์ชั่นนะครับต่อไปสูตรอาหารของเราก็จะเป็นมาตรฐานใครทำก็รสชาติเดียวกันหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซอสกะเพรานะครับวิธีคิดต้นทุนซอสกะเพรามาดูกันนะครับวิดีโอนี้วิธีคิดต้นทุนสำหรับซอสกะเพราเราก็จะมีตารางนะครับสำหรับการคำนวณต้นทุนนะครับก็ในตารางเนี่ยก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ
ช่องแรกก็จะเป็น Run Number นะครับต่อมาก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับทำซอสกะเพรานะครับ1ก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับ2ก็จะเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ3ก็จะเป็นซอสภูเขาทองนะครับซอสปรุงรสนะครับ4ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ5ก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับ6ก็จะเป็นตัวพริกไทยป่นนะครับ7ก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองกระเทียมไทยสับนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับพริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับใบกะเพราทอดกรอบนะครับน้ำเปล่านะครับแล้วก็ตัวน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะครับก็จะเป็นซอสน้ำมันหอยนะครับปริมาณซื้อต่อขวดนะครับก็คือณที่นี้สูตรเนี่ยใช้อยู่ขวดละ800 กรัมนะครับต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 26.66 นะครับค่ายิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 95% ค่ายิวหมายความว่ายังไงค่ายิวก็คือเป็นต้นทุนที่ใช้ได้จริงนะครับหลังจากการสูญเสียต่างๆเช่นสูญเสียจากเปลือกสูญเสียจากผิวหรือว่าเศษเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับสำหรับตัวซอสหอยนางรมเนี่ยค่ายิวที่สูญเสียก็จะเป็นตัวเวลาเราเทซอสหอยนางรมนะครับออกมาแล้วมันไม่หมดขวดอย่างเงี้ยเราก็จะนับเป็นค่ายิวที่สูญเสียไปนะครับก็คิดที่ประมาณ 5% นะครับเราก็เลยลงค่ายิวเนี่ยว่า 95% หมายความว่าซอสหอยนางรมเนี่ย800 กรัม1ขวดเนี่ยค่ายิว 95% เนี่ยต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นตัว 28.06 หักจากนี้มาอีก 5% นะครับปริมาณการใช้ซอสหอยนางรมก็อยู่ที่225 กรัมนะครับคิดเป็นต้นทุนต่อบาทก็อยู่ที่ 7.89 บาทนะครับต่อมาเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ700 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่ 31% นะครับค่ายิว100ต้นทุนก็ตามค่ายิว31 บาทนะครับต่อขวดปริมาณที่ใช้ 112.5 มิลลิลิตรนะครับราคาต้นทุนต่อวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ 4.98 บาทนะครับ3นะครับซอสภูเขาทองนะครับเป็นซอสปรุงรสนะครับปริมาณซื้ออยู่ที่600มิลลิลิตรนะครับราคา32 บาทต่อขวดนะครับยิว 100% นะครับปริมาณใช้60นะครับต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 3.20 นะครับน้ำตาลทรายอยู่ที่ 1,000 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่ 32.6 นะครับปริมาณใช้จริงอยู่ที่180นะครับต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 5.87 นะครับไทยป่นปริมาณซื้อนะครับ250 กรัมนะครับราคาซื้ออยู่ที่165 บาทนะครับปริมาณใช้ 2.5 กรัมนะครับราคาต้นทุนอยู่ที่ 1.65 บาทนะครับน้ำมันถั่วเหลืองก็1ลิตรนะครับ1,000 ml ราคา40 บาทนะครับปริมาณใช้50 กรัมนะครับ50 ml นะครับคิดเป็นเงินอยู่2 บาทนะครับกระเทียมไทยสับละเอียดนะครับก็จะเป็นกิโลนะครับกิโลละ115 บาทค่ายิวเนี่ยเป็น 70% นะครับเราก็นับ 30% เนี่ยที่หายไปก็คือค่าพวกเปลือกที่เราแกะออกหรือว่าปั่นแล้วก็ติดนะครับปริมาณการใช้อยู่ที่35 กรัมนะครับคิดเป็นเงิน 5.75 บาทพริกจินดาแดง300 กรัมนะครับปริมาณซื้อราคา69 บาทนะครับปริมาณใช้จริงในการทำซอส25 กรัมนะครับคิดเป็นเงินอยู่ที่ 5.75 บาทนะครับพริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับ50 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่8 บาทนะครับปริมาณใช้ 1.5 กรัมนะครับก็เท่ากับ 0.224 บาทน้ำเปล่าก็อยู่ที่80 กรัมนะครับต่อมาเป็นใบกะเพราทอดกรอบนะครับ300 กรัมนะครับราคา19 บาทนะครับยิว 70% นะครับปริมาณใช้อยู่ที่ 1.5 กรัมนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ80 กรัมก็คิดเป็นต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่43 บาทจุด52นะครับต่อ1สูตรนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเล็กนะครับเมื่อทำแล้วจะได้ปริมาณ371 กรัมนะครับถ้าทางเพื่อนๆต้องการที่จะทำให้มากกว่านี้เราก็ใช้สูตรทั้งหมดนี้ไปคูณจำนวนนะครับเช่นเพิ่มอีก10สูตรจะทำปริมาณมากๆเนี่ยก็เอา225 กรัมเนี่ยคูณ10นะครับหน่วยทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็น10 เท่านะครับเราจะได้ปริมาณของซอสที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นตารางสาธิตที่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็เห็นหลักการปริมาณซอสต่อ1สูตรที่ได้นะครับ371 กรัมนะครับต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่43 บาทจุด52 บาทนะครับปริมาณซอสกะเพราต่อ1ช้อน25 กรัมเนี่ยตก 2.9 บาทนะครับหมายความว่าเวลาเราสมมุติว่าเรากะปริมาณผัดซีอิ๊วหมู1จานใช่ไหมครับเราตัก1ช้อนเราก็จะได้ต้นทุนของซอสที่จะใส่กับผัดซีอิ๊วหมูจานนั้นเลยว่า 2.9 บาทนะครับมันอาจจะสูงหรือต่ำก็ได้อยู่ที่เรานะครับเป็นคนกำหนดเช่นเราวางแผนว่าซอสพวกนี้เราไปปรับเปลี่ยนยี่ห้อเป็นลักษณะต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งเช่นผมยกตัวอย่างนะครับใช้เป็นเด็กสมบูรณ์ทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อเซฟแพ็คของแมคโครก็ได้หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อแมคโคร OEM ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรา
เราจะมีเทคนิคการลดต้นทุนปริมาณซอสยังไงนะครับบางครั้งเราได้ปริมาณมาแล้วถ้าเราซื้อเป็นขวดเนี่ยมันจะแพงถ้างั้นเราซื้อยกแกลลอนเลยดีไหมแกลลอนละ5 ลิตรแกลลอนละ10 ลิตรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแกลลอนใหญ่เลย20 ลิตรอย่างเงี้ยเราก็มาทำเป็นซอสไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะประหยัดขึ้นมากอันนี้ก็อยู่ที่การเทคนิคการคิดต้นทุนหรือว่าการลดแต่ละร้านแต่ละท่านนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับมีแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับการคิดต้นทุนซอสกะเพรานะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ